กันไว้อีหลากันไว้อย่าให้ผู้ผากินเมื่อแม่พังขี้หวงดินโป่งนะไม่อยากให้ภูผากินด้วยไม่รู้ทำไมแม่พังทั้งหลายไม่รู้จักแบ่งปันกีดกันภูผาแต่ภูผามีงาโตมาระดับหนึ่งข่อยมีงาเด้อจิ้มท้ายจักบาทเบิ่งเด้ขี่ทีคักกีดกันดีนักก็เอางาจิ้มท้ายเลยครอบครัวเดียวกันโขลงเดียวกันจะแบ่งกันกินจะเป็นไรไปแม่พังจ๋า